เผยเส้นทางเพชรแซนซี่เพชรที่ทำให้คนรับใช้ผู้ภักดีต้องยอมตายเพื่อปกป้องทุกคนรู้ไหมว่าบนโลกนี้มีเพชรเม็ดหนึ่งไม่ใช่แค่สวยไม่ใช่แค่แพงแต่มันคือเพชรที่เคยถูกกลืนลงไปทั้งเม็ดเพื่อหนีโจรยินดีต้อนรับสู่อัญมณีมีเรื่องเล่าโดยป้าอุ้มช่องที่ทุกอัญมณีมีเรื่องเล่ามากกว่าที่ทุกคนคิดก่อนฟังเรื่องราวสนุกๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าด้วยนะจ๊ะวันนี้ป้าจะพาหลานไปรู้จักหนึ่งในเพชรที่เดินทางผ่านมือกษัตริย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์มันถูกจำนำถูกขโมยถูกใช้เป็นหลักประกันสงครามถูกหอบหนีข้างทะเลและมันคือเพชรที่หายสาบสูญไปจากคลังหลวงก่อนจะกลับมาอย่างลึกลับชื่อของมันคือเพชรแซนซี่ The Sancy Diamondรู้ไหมว่าเพชรสีเหลืองอ่อนรูปทรงโล่ขนาด 55.23 กะรัตเม็ดนี้มันมีที่มาจากดินแดนลึกลับอย่างเหมืองโกคอนดาในอินเดียหรือที่นักประวัติศาสตร์คาดว่าเหมืองคอลูริมแม่น้ำกฤษณะแหล่งเดียวกับที่ให้กำเนิดเพชรระดับตำนานอย่างโฮปและโคอินัวนั่นแหละเพชรแซนซี่เริ่มต้นจากเพชรที่ใหญ่กว่ามากชื่อ Ball de France ซึ่งอาจมีน้ำหนักมากกว่า100 กะรัตแซนซี่ไม่ได้สวยธรรมดานะแต่มันคือเพชรเม็ดแรกๆของโลกที่เจียรไนแบบสมมาตรไม่มีฐานรองมีแต่มงกุฎคู่คว่ำทับกันจนดูเหมือนลูกแพรขนาดเท่าผลสตรอเบอรี่ที่ส่องประกายอำมหิตเรื่องมันเริ่มจะวุ่นวายตอนที่มันเดินทางมาถึงยุโรปโดยเพชรบัลเล่เดฟลันเดรสนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสินสมรสของวาเลนตินาวิสคอนตีเมื่อเธอแต่งงานกับลุยส์ดะยุคแห่งออร์เลียนส์น้องชายของพระเจ้าชาร์ลส์ที่6แห่งฝรั่งเศสในปี 1398 แม้ว่าเส้นทางการเป็นเจ้าของที่แน่นอนช่วง75 ปีต่อมาจะไม่แน่นอนนักแต่สุดท้ายก็ตกเป็นของชาร์ลส์ผู้กล้าหาญดะยุคแห่งเบอร์กันดีพระองค์มักจะนำเพชรเม็ดนี้ติดตัวเข้าสู่สนามรบด้วยความเชื่อว่าเป็นเครื่องรางที่ทำให้รบชนะเสมอแต่แล้วพระองค์ก็ทำเพชรหายไปก่อนหน้าสิ้นพระชนม์เล็กน้อยในยุทธการที่แกรนซัน Battle of Grand Sun ปี 1476 โดยมีทหารสวิสเก็บได้จากสนามรบแล้วนำไปขายในราคาถูกเพราะคิดว่าเป็นเพียงเศษแก้วหลังจากนั้นพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ในปี 1477 หลังจากเพชรถูกเปลี่ยนมือไปมาผ่านพ่อค้าและนักบวชในที่สุดมันก็ถูกขายให้กับพระเจ้ามานูเอลที่1แห่งโปรตุเกสจนถึงรุ่นหลานคือดอมอัมโตนิโอที่ต้องหอบสมบัติหนีตายจากพวกสเปนและยอมขายเพชรเพื่อหาทุนมาทวงบัลลังก์คืนจนในปี 1570 เพชรเม็ดนี้ถูกซื้อไปโดยนิโคลัสเดอฮาเลเจ้าผู้ครองนครซองซีเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำตุรกีผู้คลั่งไคล้อัญมณีและนั่นคือที่มาของชื่อแซนซี่แต่จำไว้นะหลานอย่าสับสนกับเม็ดเล็กที่ชื่อโบแซนซี่น้ำหนัก 34.98 กะรัตที่เขาซื้อไว้เหมือนกันล่ะความระทึกมันเริ่มตรงนี้เมื่อท่านซองซี่ได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีคลังในรัชสมัยของพระเจ้าอองรีที่3ซึ่งพระองค์ทรงมีความกังวลเรื่องรูปลักษณ์และพระเกศาที่เริ่มบางลงตามวัยด้วยความที่ทรงเป็นกษัตริย์ที่พิถีพิถันเรื่องการแต่งกายอย่างยิ่งพระองค์จึงมักจะทรงยืมเพชรแซนซี่เม็ดนี้ไปประดับบนพระมาลาหมวกใบเล็กที่ทรงสวมติดพระองค์อยู่เสมอเพื่อเป็นการสร้างจุดเด่นและเสริมความมั่นใจให้แก่พระองค์ในยามออกงานสังคมนั่นเองจ้าต่อมาในรัชสมัยของพระเจ้าอองรีที่4บ้านเมืองเกิดสงครามพระองค์จึงทรงยืมเพชรเม็ดนี้ไปเป็นหลักประกันเงินกู้เพื่อจ้างทหารท่านซองซีจึงส่งคนรับใช้ผู้ภักดีเดินทางไปส่งเพชรแต่ระหว่างทางเขากลับถูกโจรดักปล้นหลานจ้าในนาทีชีวิตนั้นคนรับใช้ตัดสินใจกลืนเพชรแซนซี่ลงไปในท้องทั้งเม็ดเพื่อไม่ให้ตกไปอยู่ในมือคนชั่วน่าเศร้าที่เขาถูกโจรฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม
งียมแต่เมื่อท่านซองซีมาพบศพและเชื่อมั่นในความภักดีเหมือนจะรู้ว่าลูกน้องของตนจะกลืนเพชรลงไปจึงสั่งให้ผ่าร่างของเขาดูและเขาก็พบเพชรแซนซี่ส่องประกายอยู่ในกระเพาะของคนรับใช้ผู้ซื่อสัตย์คนนั้นจริงๆหลังจากท่านซองซีได้เพชรคืนมาจากท้องคนรับใช้ผู้ภักดีแล้วในปี 1605 เขาก็ตัดสินใจขายมันให้กับพระเจ้าเจมส์ที่ 1 แห่งอังกฤษซึ่งเพชรเม็ดนี้ถูกบันทึกไว้ในบัญชีเครื่องประดับแห่งหอคอยแห่งลอนดอนด้วยนะจ๊ะแต่ทว่าพระองค์ทรงใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยจนเงินขาดมือจึงทรงนำเพชรไปจำนำแลกเงินสดมาใช้แล้วก็ไถ่คืนมาแล้วก็จำนำกลับไปใหม่เป็นวงจรแบบนี้อยู่หลายครั้งจนสิ้นรัชกาลเพชรจึงตกทอดมาสู่ลูกชายคือพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 1กษัตริย์แห่งอังกฤษซึ่งเป็นยุคที่มืดมนที่สุดยุคหนึ่งของอังกฤษเพราะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นจนพระองค์ถูกจับประหารชีวิตในช่วงวิกฤตนั้นเองพระราชินีเฮนเรียตามาเรียซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 1ต้องหอบเพชรหนีตายข้ามทะเลไปยังทวีปยุโรปและด้วยความขัดสนเพื่อหาเงินมาทำสงครามและประทังชีพพระนางจึงต้องนำเพชรแซนซี่ไปจำนำไว้กับไดยุคแห่งแอร์แปนงเป็นเงินสูงถึง 460,000 ลีฟต่อมาในปี 1657 พระคาร์ดินัลมาแซแรงผู้มั่งคั่งและมีอำนาจล้นฟ้าในฝรั่งเศสเห็นโอกาสจึงเข้ามาเป็นเจ้าหนี้รายใหม่โดยท่านคาร์ดินัลมาแซแรงจ่ายเงินไถ่ถอนหนี้ทั้งหมดให้แก่ท่านไดยุคและด้วยความยินยอมของพระราชินีเฮนเรียตามาเรียเพชรแซนซี่จึงตกเป็นของพระคาร์ดินัลมาซาแรงทันทีซึ่งก่อนที่ท่านคาร์ดินัลจะสิ้นใจท่านได้ระบุในพินัยกรรมมอบเพชรเม็ดนี้พร้อมอัญมณีล้ำค่าอื่นๆให้เป็นมรดกแก่กษัตริย์ของท่านนั่นคือพระเจ้าหลุยที่ 14แห่งฝรั่งเศสแต่เรื่องยังไม่จบจ้ะหลานเพราะเพชรแซนซี่ดันมีโอกาสวนกลับไปหาเชื้อพระวงศ์อังกฤษอีกครั้งเมื่อพระเจ้าเจมส์ที่ 2ลูกชายอีกคนของชาร์ลส์ที่ 1ได้ครอบครองมันในช่วงเวลาสั้นๆแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกพระองค์พ่ายแพ้ยับเยินในยุทธการบอยจนต้องลี้ภัยหนีตายมาพึ่งใบบุญกษัตริย์ฝรั่งเศสที่ปารีสในสภาพกษัตริย์พลัดถิ่นที่สิ้นเนื้อประดาตัวพระเจ้าเจมส์ที่ 2จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขายเพชรแซนซี่คืนให้แก่กษัตริย์หลุยที่ 14กษัตริย์ผู้รักในเพชรมากในราคาเพียง 25,000 ดอลลาร์เพื่อต่อลมหายใจในการแลกเงินสดและความปลอดภัยในยามยากนั่นเองจ้าแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกอีกครั้งในปี 1792 ช่วงเริ่มต้นปฏิวัติฝรั่งเศสเพชรแซนซี่ถูกขโมยไปจากคลังสมบัติหลวงพร้อมกับเพชรโฮปและเพชรรีเจนมันหายสาบสูญไปนานจนปี 1828 มันกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งที่รัสเซียโดยมีเจ้าชายเดมิโดฟอร์ดซื้อไว้และมอบให้พระชายาเป็นของขวัญวันแต่งงานจากนั้นมันก็ถูกขายต่อไปมาจนไปอยู่ในมือมหาราชาแห่งอินเดียจนกระทั่งปี 1906 วิลเลียมวอลดอร์ฟแอสเตอร์มหาเศรษฐีชื่อดังซื้อไปให้เลดี้แอสเตอร์สวมประดับมงกุฎออกงานอย่างสง่างามอยู่นานถึง 72 ปีแม้มหาราชาแห่งปาตาเลียจะเคยอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของเพชรชื่อคล้ายกันแต่น้ำหนักต่างกันเพราะแซนซี่ของจริงต้องเป็นของตระกูลแอสเตอร์เม็ดนี้เท่านั้นสุดท้ายในปี 1978 ตระกูลแอสเตอร์ได้ขายเพชรเม็ดนี้ให้กับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในราคา1 ล้านดอลลาร์ซึ่งถือเป็นเงินมหาศาลในตอนนั้นทุกวันนี้เพชรในตำนานเม็ดนี้ยังคงนอนสงบนิ่งอย่างปลอดภัยที่ปารีสรอคอยให้นักเดินทางทั่วโลกไปสัมผัสความงามและเรื่องราวที่เปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดีและการผจญภัยอันโชคโชนกว่า500 ปีของมันอยู่ยังไงล่ะจ๊ะขอขอบคุณภาพประวัติศาสตร์จากวิกิพีเดียนะจ๊ะตำนานเพชรแซนซี่อาจจะจบลงที่ความงดงามในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะจ๊ะแต่ในหน้าประวัติศาสตร์โลกยังมีอัญมณีอีกหลายชิ้นที่มีพลังลึกลับที่สามารถจะเปลี่ยนโชคชะตาของคนทั้งประเทศได้คลิปหน้าป้าจะพาไปทำความรู้จักกับอัญมณีที่ไม่ได้ให้แค่ความสวยงามแต่ว่ามันมาพร้อมกับพรสวรรค์อำนาจและคำสาปที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้อยากรู้ไหมจ๊ะว่าชิ้นต่อไปคืออะไรกดติดตามไว้แล้วมาพบกันในคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า